คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะ Oh my god สวยอวกาศแบบออริจินอลเลยนะคือโปรเจกต์ที่แพงที่สุดของโซเวียตจอดอยู่ตรงนี้เยอะมากหลายๆครั้งเราก็มีไอเดียที่ดีบางครั้งเราก็มีไอเดียที่แย่อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่คืนนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้ไปนอนข้างๆกระสวยอวกาศของสหภาพโซเวียตที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วในโลกนะคะโดยเจ้ากระสวยอวกาศเนี้ยถูกเก็บอยู่ในโรงเก็บกระสวยอวกาศร้างที่ตั้งอยู่ในไบโคโนอร์คอสโมโดมค่ะถ้าใครเคยได้เห็นรูปนะคะมันสวยจริงๆสวยมากๆมากๆแต่คิดว่าในรูปมันคงเทียบของจริงไม่ได้เลยล่ะใครจะไปคิดนะคะว่าเจ้าสิ่งก่อสร้างที่ใหญ่ขนาดเนี้ยที่ชื่อว่าบูรันเนี่ยนะคะพอมันเกิดผิดยุคผิดสมัยมันก็เลยไม่มีที่ยืนจนกลายเป็นว่าต้องถูกปิดโปรเจกต์แล้วก็ถูกทิ้งร้างมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะโดยปกตินะคะการเข้าไปในบูรันหรือโรงเก็บกระสวยอวกาศร้างนะคะคนเขาก็ต้องหลบยามหลบกาดเทรค3 คืน 4 วันอะไรกันเข้าไปแต่มินไม่ใช่ทางค่ะเรามีคนขับรถพาเข้าไปเลยแล้วก็ไม่ต้องเทรคจะไม่ปีนจะไม่อะไรทั้งนั้นอะจะไปยืนดูความยิ่งใหญ่ของบูรันเนี่ยแล้วก็จะไปนอนข้างๆมันค่ะตื่นเต้นมากของที่เตรียมเข้าไปก็มีถุงนอนเสื่อปูนอนของกินกินเล่นมาม่าเท่านั้นนะคะส่วนวันนี้ชุดที่ใส่ก็คือเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะคะอันนี้เป็นชุดไปเดินเล่นในเมืองเพราะนี่เพิ่ง9 โมงเขาจะมารับตอนประมาณ1 ทุ่มเพื่อเข้าไปในกระสวยอวกาศร้างนะคะก็เลยใส่ชุดนี้กันเดี๋ยวไปเดินเล่นในเมืองก่อนค่ะหิวไปแหละนี่เป็นห้องนอนนะแบบโซเวียตหน่อยนี่มีแขวนของตรงนั้นด้วยซักทุกอย่างเป็นสีแดงหมดเลยสวยดิเมื่อกี้กดเซิร์ชร้านอาหารนะคะที่กดรีสอร์ทปุ๊บขึ้นเพียบเลยเพียบเนี่ยอยู่ในไบโคโนอร์นะส่วนในโทรทัมมี2 ร้านชื่ออังการาที่ได้รีวิวดีกับอีกร้านหนึ่งซึ่งไม่มีรีวิวตึกก็จะเป็นตึกแบบเตี้ยๆหมดเลยนะเหมือนเราเข้ามาในกลางเมืองนะคะแล้วก็จะมีแบบร้านพวกแบบ grocery shop มันจะมีแตงกวามะเขือเทศมันฝรั่งถั่วปะเนี่ยมีถั่วที่จะกินบนรถไฟได้How much is it? 90. Okay. Yeah. Thank you. ไปค่ะร้านน่ารักมากเลยทุกคนที่เนี่ยแต่งตัวเหมือนแบบปารีสยุค 50 นะคือเป็นแบบชุดเดรสน่ารักลายดอกไม้แล้วก็แบบจำเอวจำอะไรอย่างเงี้ยชุดน่ารักมากเลยเหมือนปารีสจริงๆนี่ค่ะข้างหน้าคือคืออังการานะคะตรงนี้นะคะอังการาฟาสต์ฟู้ดพร้อมกับที่กดเงินด้วยร้านที่หรูที่สุดในเมืองเมื่อกี้เป็นการสั่งอาหารที่สนุกมากเลยค่ะ
ก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าโฟกัสกับการใช้ Google Translate แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็แบบค่อยๆไล่ไปเรื่อยขอ Wi-Fi เขาแล้วก็ไล่ไปว่ามันมีอะไรกินบ้างเพราะว่าอ่านอะไรไม่ออกเลยเป็นภาษาคาซัคนะคะคาซัคกับภาษาเขาจะใช้ตัวเขียนเดียวกับรัสเซียแต่ว่าคนละภาษาเขาพูดไม่เหมือนกันเลยมันเป็นภาษาในตระกูลทูรกิกอย่างเงี้ยค่ะเช่นพวกคาซัคคีกิสทาจิกิสอะไรเงี้ยจะอยู่ตระกูลเดียวกันซึ่งคนละตระกูลกับรัสเซียนะเดี๋ยวรอกินสั่งพิซซ่าไปกินเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายด้วย GoPro ถ่ายอยู่ใน IG Story ไปดูกันเองวันนี้ก็มีเป็นแบบมีถนนใจกลางเมืองเล็กๆแล้วก็จะมีแบบที่ขายสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตแบงค์ร้านอาหารอะไรเงี้ยแต่ร้อนมากๆเลยนะเพราะว่าที่เนี้ยช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยอุณหภูมิมันพุ่งไปถึง45 องศานะอย่างตอนนี้เองก็คืออยู่ที่38ค่ะร้อนเดี๋ยวจะกลับเข้าที่พักแหละร้อนมากร้อนจริงๆร้อนแบบสุดเลยอะไม่ไหวเพิ่งได้รับข้อความส่งมาค่ะบอกว่าจะเปลี่ยนเวลารับจากมาทุ่มหนึ่งเป็น2 ทุ่มนะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะเราไม่ได้บอกค่ะก็ เตรียมของเสร็จหมดแล้วด้วยนะเสื่อโยคะไว้นอนถุงนอนกับข้าวถั่วเถอมาม่าก็อาจจะกินที่นี่เลยแล้วกันเพราะว่าหิวละใจตุ้มๆต่อมๆมากเลยตอนนี้ เราตื่นเต้นนะไม่รู้ว่าจะไปเจอกับอะไรแล้วก็กระสวยอวกาศล้างตอนคืนจะมืดขนาดไหนนี่ก็ไม่รู้เลยเกือบลืมหยิบไฟฉายเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวไปเช็คของอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยว2 ทุ่มไปกันค่ะถ้าได้ไปนะตื่นเต้นอะประตูล็อกแล้วเรียบร้อยค่ะตี 5พรุ่งนี้เขาจะมารับนะคะที่ประตูนี้
เข้ามาอยู่ข้างในบูรันแล้วนะคะหรือที่เก็บกระสวยอวกาศที่สร้างขึ้นมาสมัยปี 1980 ค่ะโดยบูรันเนี่ยนะคะแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า blizzard หรือพายุหิมะค่ะโดยโครงการเนี่ยเป็นโครงการสร้างกระสวยอวกาศเพื่อขนส่งอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ทางทหารดาวเทียมผู้คนขึ้นไปในอวกาศนะคะถือว่าเป็นโครงการที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์การเดินทางในอวกาศของโลกเลยค่ะนะคะเป็นบูรันในกระสวยอวกาศแบบออริจินอลเลยนะที่เห็นสีดำๆนะคะเป็นอุปกรณ์กันความร้อนค่ะเพื่อให้บูรันสามารถกลับเข้าโลกได้ถึง100 ครั้งนะผ่านพวกชั้นบรรยากาศเนาะวัสดุกันความร้อนเขามองไปก็ดูเหมือนกระเบื้องห้องน้ำเหมือนกันนะฟูซาเซียเลยนี่คือโปรเจกต์ที่แพงที่สุดของโซเวียตนะจอดอยู่ตรงนี้ไม่เคยได้บินอะน่าเสียดายมากวินดู YouTube หลายช่องนะคะเขาจะเข้ากันทั้งเนี่ยปีนเข้าไปไม่รู้ปีนกันยังไงเหมือนกันนะวินไม่ปีนนะแล้วข้างในจะมี3 ชั้นนะโดยแบ่งเป็นข้างบนเป็นห้องคนขับวิศวกร Mission Specialist ชั้นกลางนะก็จะมี Life Saving Equipment นะสำหรับช่วยชีวิตบวกกับที่นั่งของแบบนักบิน6 คนนะคะแล้วก็ส่วนใต้สุดเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบเชื้อเพลิงอะไรเงี้ยต่างๆค่ะต่างๆอันนี้เป็นชั้น2นะคะตันแล้วนะคะเขาลงแล้วก็เจอน้ำค่ะซูมเข้าไปดูเม็ดทานตะวันมันเป็นที่ที่คนมาอยู่ตรงนี้แหละส่วนใหญ่ที่เขามากันนะเขาก็มานอนตรงนี้แหละดูปลอดภัยสุดคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะคะดูปลอดภัยสุดละเราเต็มมา
เข้ามาอยู่ข้างในกันนะคะคือโรงเก็บกระสวยอวกาศร้างของโปรเจกต์ที่ชื่อว่าบูรันเนี่ยที่มาที่ไปมันน่าสนใจมากนะที่ทำไมบูรันกับ Discovery หรือโคลัมเบียของอเมริกาเนี่ยเจ้ากระสวยอวกาศหน้าตาเหมือนกันมากๆค่ะคือย้อนกลับไปในช่วงนั้นมันเป็นช่วงสงครามเย็นระหว่างโซเวียตกับอเมริกาถูกไหมคะและช่วงแรกๆเนี่ยโซเวียตก็คือชนะมาตลอดนะเพราะว่าเขามีนักวิศวกรจรวดที่เก่งมากคุณเซอร์เกย์ โคโรเลฟค่ะทีนี้เนี่ยในปี 1966 คุณเซอร์เกย์เสียชีวิตลงแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บมันก็ไม่มีความแปลกใหม่ไม่มีความตื่นเต้นในโครงการอวกาศของโซเวียตอีกเลยแต่เพื่อให้ตามอเมริกาทันเนี่ยโซเวียตก็เทเงินลงไปในโปรเจกต์อวกาศเป็นจำนวนมากจนทำให้เศรษฐกิจช่วงนั้นเนี่ยก็ตกต่ำผู้คนก็เริ่มอดอยากแต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับโซเวียตที่เขาจะเทเงินลงไปเพิ่มนะจนมาถึงจุดพีคนะคะในวันที่ 12 เมษายน ปี 1981 อยู่ดีอเมริกาก็เปิดตัวโคลัมเบียเป็นกระสวยอวกาศขนาดใหญ่ที่สามารถขนยุทโธปกรณ์ได้ถึง 30,000 กิโลกรัมแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้อีกตอนนั้นเขาก็ยิงปั้งกระสวยอวกาศขึ้นไปวนรอบโลกและจะสำเร็จนะพอข่าวไปถึงโซเวียตก็เกิดตกใจขึ้นมาแล้วก็กังวลอเมริกาสร้างกระสวยอวกาศนี้ขึ้นมาทำไมจะขนนิวเคลียร์มายิงโซเวียตหรือเปล่าพอคิดได้แบบนั้นนะก็เลยเอาไงดีกันเดี๋ยวแฮกเลยเขาเล่ามานะคะหมายถึงไปทำข้อมูลมาในประวัติศาสตร์จริงๆแล้วอาจจะเล่าคนละแบบแต่ในประวัติศาสตร์ที่ไปอ่านมาของคนคนหนึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นโซเวียตก็มีการแฮกข้อมูลต่างๆของเจ้าโคลัมเบียเนี่ยกระสวยอวกาศของอเมริกานะคะเพื่อมาผลิตกระสวยอวกาศของตัวเองค่ะโดยโปรเจกต์เนี่ยชื่อว่าบูรันซึ่งเป็นโปรเจกต์อวกาศที่แพงที่สุดในโลกและแพงที่สุดของโซเวียตเลยโดยเป้าหมายของบูรันเนี่ยนะก็เพื่อขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ขนส่งนิวเคลียร์เพื่อไปบอมต่างๆนะเพื่อเป็นมหาอำนาจในสงครามเย็นค่ะยิ่งเทเงินเข้าไปเท่าไหร่เศรษฐกิจก็ยิ่งล่มสลายเท่านั้นแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในปี 1984 ค่ะโซเวียตก็ทำได้สำเร็จเปิดตัวบูรันขึ้นมานะคะโดยเจ้าบูรันของโซเวียตเนี่ยนะก็จะมีขนาดความยาว 36.37 เมตรค่ะระยะปีกเนี่ย 23.92 แล้วก็น้ำหนัก 62 ตันโดยความพิเศษของบูรันของโซเวียตก็คือไม่ต้องใช้คนขับเลยนะถ้าถามว่าโปรเจกต์นี้สำเร็จไหมก็ในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 1988 ค่ะโซเวียตก็ได้ส่งบูรันขึ้นไปในอวกาศครั้งแรกค่ะทุกอย่างเป็นไปอย่างสวยงามนะบูรันได้โคจรรอบโลกแล้วก็กำลังแลนกลับลงมาเนี่ยไร้คนขับนะพุ่งแลนกลับลงมาจังหวะที่แลนกลับลงมากับปะทะลมแรงค่ะตอนนั้นทุกคนก็ตกใจว่าเฮ้ยมันจะรอดไหมเจ้าเครื่องบูรันเนี่ยฉลาดมากมันสามารถจับความแรงของกระแสลมได้แล้วคิดว่ามันลงไม่ได้ด้วยระบบอัตโนมัติมันบินกลับขึ้นไปใหม่แล้วก็ไปวนรอบแล้วก็แลนลงมาได้สำเร็จค่ะกลายเป็นแบบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของโซเวียตที่คิดว่าตอนนั้นเนี่ยก็เกือบจะเทียบเท่าหรือจะแซงหน้าสหรัฐอเมริกาไปแล้วนิดนึงและหลังจากการเดินทางครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะก็มีการกำหนดโปรเจกต์ถัดๆไปนะอย่างเจ้าปฏิชกาที่เราเห็นอยู่ในนี้เนี่ยนะคะก็มีกำหนดบินในปี 1991 แล้วก็มีโปรเจกต์อีกว่าจะส่งคนขึ้นไปในกระสวยอวกาศในปี 1994 แล้วก็อย่างที่รู้กันว่าในปี 1991 ในสหภาพโซเวียตก็ล่มสลายลงทำให้โปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ยถูกระงับไปในปี 1993 ค่ะก็เลยมีแค่บูรันครั้งเดียวเท่านั้นที่ได้ขึ้นไปบินในอวกาศแต่ไม่ได้ทำภารกิจใดๆนะคะส่วนเจ้าปฏิชกาเนี่ยก็มาถูกเก็บไว้ในโรงเก็บกระสวยอวกาศอย่างที่เราเห็นวันนี้นะคะจริงๆเจ้าบูรันของโซเวียตเนี่ยระบบต่างๆอาจจะดีกว่าสหรัฐอเมริกานะแล้วมันน่าจะไปได้ไกลกว่ามากเลยเพราะถือว่ามันเป็นโดรนยุคแรกเลยนะควบคุมอัตโนมัติจากข้างล่างแต่ด้านเกิดผิดเวลาเกิดผิดประเทศมันก็เลยมาจบลงอยู่ที่เก็บกระสวยอวกาศร้างนี่แหละค่ะและนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวของบูรันที่เรามานอนค้างในคืนนี้ค่ะเดี๋ยวเรารอตอนประมาณ 4:30 ที่แสงมันเข้ามาเราน่าจะได้เห็นเต็มตา
อีกสักครั้งหนึ่งนะคะก่อนเรากลับออกไปกุนไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปนอนละนี่ตี 4ตื่นได้นอน3 ชั่วโมงทวนจะไปดูปล่อยจรวดตอนเช้าชีวิตสู้เลยกุนไหนอะใครปลุกเนี่ยใช่สิยังนอนไม่ได้ยังไม่เอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนเลยตื่นขึ้นมาก่อนใครที่ติดตามการเดินทางของมินนะคะก็จะรู้ว่ามินมองหาความคุ้มค่ากับทุกการเดินทางจะจองไงทุกทริปของเราคุ้มที่สุดค่ะมินจองกับ trip.com ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินที่พักรถไฟรถเช่าหรือจองตั๋วทำกิจกรรมต่างๆก็คุ้มมากๆเลยค่ะแป๊บนึงนะเจออะไรอยู่ใต้หมอนเนี่ยวันนี้เราอยากชวนทุกคนมาเปิดสัมผัสเที่ยว6กับ6มหาคุ้มที่แอป trip.com ไปพร้อมๆกันค่ะใครอยากจองทริปคุ้มต้องห้ามพลาดเพราะ trip.com ให้ความคุ้มถึง6เด้งเลยนี่เลยคุ้มทิปคอยทัดใจมินที่สุดทุกๆการจองจะได้ทิปคอยมาสะสมและใช้แทนเงินสดเป็นส่วนลดการจองครั้งต่อไปไม่ว่าจะเป็นการจองเที่ยวบินที่พักรถไฟรถเช่าที่เที่ยวและตั๋วกิจกรรมต่างๆแล้วก็ได้ทิปคอยมาสะสมกันค่ะทิปคอยของ trip.com สามารถนำมาใช้แทนเงินสดโดยไม่มีขั้นต่ำในการจองและใช้ทิปคอยได้แบบไม่จำกัดจำนวนด้วยค่ะยิ่งจองเยอะก็ยิ่งได้ทิปคอยเยอะเอามาใช้แทนเงินสดถือว่าคุ้มมากในระยะยาวและถึงแม้การเดินทางครั้งนี้จะจบลงไปแล้วนะคะแต่ความคุ้มก็ไม่มีวันจบเพราะเรามีทิปคอยสะสมเอาไว้สำหรับการเดินทางครั้งต่อไปถ้าใครอยากบินเที่ยวคุ้มๆแต่กลัวลางานยาวๆไม่ได้มิ้นมีอะไรดีๆมาบอกแค่โหลดแอป trip.com มาเสกคาถาลาเที่ยวสัมผัสเที่ยว6มหาคุ้มถูภาวนาลาเที่ยวปัดเดียวนี้จะได้ยันฮาแต่ครั้งแบบนี้ไว้แจ้งลาเพ่งจิตลาเที่ยวเดี๋ยวกลับมาข้าพเจ้ามินขอแจ้งลาไปตุรกีตั้งจิตให้มั่นขยันลาเที่ยวลูกค้าใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด300 บาทคุ้มขนาดนี้ไม่จองคือพลาดมากเอาล่ะก่อนที่มินจะวาร์ปกลับไปที่โรงเก็บจรวดร้างมินขอมาย้ำอีกนิดกับความคุ้ม6ต่อกับแคมเปญสัมผัสเที่ยว6กับ trip.com กันค่ะคุ้มดีลเด็ดเวอร์คุ้มทิปคอยใช้คอยให้มีขั้นต่ำคุ้มพรีเมียมเมมเบอร์นั่งเล้าฟรีก่อนบินคุ้มตรงปกราคาสุทธิไม่มีค่าธรรมเนียมคุ้มดูแล customer service คุยไทยฟรี24 ชั่วโมงคุ้มแพ็คคู่จองเที่ยวบินคู่ที่พักได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกคุ้มขนาดนี้ไม่จองคือพลาดนะสบายใจแล้วไปนอนดีกว่าค่ะทุกคนกลับไปโรงจรวดล้างเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะตอนนี้เวลาตี 4:30นะคะเขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเราจะเห็นไม่เห็นอะไรเลยยังมืดอยู่เลยเมื่อคืนนอนแล้วแบบหายใจไม่ออกฝุ่นมันเยอะมากหลายๆครั้งเราก็มีไอเดียที่ดีบางครั้งเราก็มีไอเดียที่แย่อันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่แย่นี่ไม่เป็นไรค่ะเป็นประสบการณ์จรวดที่คุ้มที่สุดนะก็คือโซยูสที่เรากำลังจะไปดูในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยแล้วก็พวกแบบยานอวกาศของเขาขนอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆขึ้นไปทำการทดลองบนสถานีอวกาศนะสถานีอวกาศนะจะถามว่าเขาทำอะไรกันก็เขาทำการทดลองในวิทยาศาสตร์ต่างๆค่ะเหมือนสถานีอวกาศนี่เขาถือว่าเขาถือธงโลกนะของทุกประเทศก็จะร่วมใจกันอย่างนั้นนะไม่มีการแบ่งแยกนะถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นช่วงสงครามแบบอเมริการัสเซียอะไรเงี้ยแต่ที่สถานีอวกาศก็คือไม่มีคำว่าสงครามเกิดขึ้นนะเพราะเขาถือธงเดียวกันนะถ้าโลกของเราถือธงเดียวกันได้หมดนี่มันโดยไม่ต้องขึ้นไปอวกาศมันก็ดีเนาะไม่ต้องตีกันนะตอนนี้เวลา7 โมงเช้านะคะเรามารอดูการปล่อย
จรวดโซยูสนะโดยที่เราเห็นข้างหน้านะคะก็จะเป็นยานอวกาศ Progress นะแล้วก็จะถูกปล่อยด้วยจรวดโซยูสค่ะโดยยาน Progress เนี่ยนะก็สามารถแบกน้ำหนักได้ถึง 2,400 กิโลกรัมนะพัฒนามาจากยานอวกาศโซยูสที่ใช้ขนส่งนักบินอวกาศค่ะโดยเจ้ายานลำเนี้ยก็จะใส่ทั้งเสบียงอาหารอุปกรณ์การซ่อมบำรุงเชื้อเพลิงของที่จะนำไปทดลองแล้วก็ส่งขึ้นไปที่สถานีอวกาศที่ในปัจจุบันนะคะน่าจะมีนักบินอวกาศอยู่ณวันนี้ประมาณ10 คนค่ะส่วนจรวดที่ใช้ปล่อยเนี่ยบอกเลยว่าเป็นจรวดรุ่นเดิมนะคือโซยูสเนี่ยนะคะผลิตมาตั้งแต่ปี 1966 แล้วก็ใช้มาตลอดถือว่าเป็นจรวดที่ประสบความสำเร็จมากๆถึงแม้จะเป็นใช้แล้วทิ้งนะมันมีความเปลืองนิดนึงแต่เขาก็ใช้กันมาตลอดกว่า 2,000 มิชชั่นนะคะมาถึงการยิงจรวดนะคะบอกเลยว่าน่าสนใจมากเพราะมันเป็นการผสมผสานกันระหว่างวิทยาศาสตร์แล้วก็ไสยศาสตร์ค่ะไม่รู้ว่าเป็นบั้งไฟหรือเปล่านะโดยก่อนการยิงนะคะเขาก็จะเอาจรวดเนี่ยกับเจ้ายานอวกาศนะมาประกอบกันในแนวนอนแล้วเวลา 7 โมงเช้านะคะถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีของไบโคอนอร์นะเขาก็จะเอาเจ้าจรวดเนี่ยขึ้นรถไฟแล้วก็เคลื่อนตัวออกมาเรียกว่าการ roll out นะคะรถไฟทำการ roll out เนี่ยก็จะเปิดไฟแค่ดวงเดียวพอมาถึงฐานปล่อยจรวดปุ๊บก็จะจับตั้งคือแบบปั้มมีนักบวชออร์โธดอกซ์มาพรมยานซึ่งวันนี้เราไม่ได้เห็นนะเพราะว่ามันจะทำก่อนวันยิงนะคะแล้วก็ถ้าการยิงครั้งไหนมีนักบินอวกาศเช่นการยิงครั้งต่อไปนะนักบินอวกาศคืนก่อนบินเนี่ยทุกคนจะต้องนั่งดูหนังเพลงเก่าๆเรื่องหนึ่งชื่อว่า The White Sun of the Desert ค่ะหลังจากนั้นก็ต้องเซ็นชื่อลงไปบนประตูโรงแรมเสร็จปุ๊บเช้าวันก่อนบินทุกคนก็จะขึ้นรถมาใส่ชุดเต็มเลยนะอย่าคิดว่าร้อนเพราะเขามีระบบ cooling system ถือมาแต่ละคนนะก็ขึ้นรถมาฟูมกลางทางจะต้องจอดแล้วก็ให้นักบินอวกาศชายทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะชาติไหนก็ตามนะคะต้องไปยืนฉี่อยู่ที่หลังรถเพราะถือว่าสมัยยูริกาการินเขาทำแบบนี้แล้วมันโชคดีประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องทำแล้วพอหลังจากนั้นไปถึงที่ฐานยิงก็จะมีเชียร์ลีดเดอร์พร้อมปอมๆสีทองเนี่ยยืนเชียร์อยู่ส่วนที่ฐานปล่อยจรวดนะคะสิ่งที่เราจะเห็นก็คือจรวดตั้งอยู่เนาะประกบ2ข้างเป็น Service Station นะคะแล้วก็จะมีแท่นปล่อยเชื้อเพลิงซึ่งจะใส่เชื้อเพลิงเข้าไป 4-5 ชั่วโมงก่อนการบินซึ่งตอนเนี้ยใส่เต็มแล้วก็อีกแท่นหนึ่งเป็นสำหรับการใส่พวกระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะแล้วหลังจากนั้น2 ชั่วโมงก่อนยิงนักบินอวกาศก็จะขึ้นลิฟต์เข้าไปนั่งอยู่ข้างในระบบทุกอย่างการสื่อสารทุกสิ่งมาจากมอสโกทุกคนต้องพูดภาษารัสเซียเป็นหลังจากนั้นเขาก็จะเข้าดาวค่ะ30 นาทีService Station เนี่ยก็ถูกนำออก15 นาทีก่อนยิงทุกคนในบริเวณนั้นจะถูกนำออก15 วิก่อนยิงตัวปล่อยเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยถูกนำออกแล้วหลังจากนั้นเครื่องยนต์ก็จะติดแล้วเจ้าจรวดก็จะถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะซึ่งภายใน9 นาทีเท่านั้นนะคะยานอวกาศ Progress เนี่ยก็จะไปลอยอยู่ในวงโคจรของโลกค่ะโดยการขึ้นไปนะคะเขาจะยิงขึ้นไปก่อนเราด้วยเครื่องยนต์4 เครื่องข้างล่างนะคะของจรวดโซยูสยิงปั้งขึ้นมา2 นาทีผ่านไปนะเชื้อเพลิงของ4ตัวนี้หมดปล่อยลงมาแต่ว่าเจ้าเชื้อเพลิงของตัวกลางเนี่ยยังอยู่ผ่านไป5 นาทีนะคะเชื้อเพลิงตัวสุดท้ายที่ติดอยู่ที่ตัวยานอวกาศ Progress เนี่ยเริ่มทำงานตัวกลางก็จะทิ้งตัวลงค่ะและสุดท้ายที่9 นาทีเครื่องยนต์ทุกอย่างดับลงเรียกว่าเป็นมีโก้นะคือ engine cut off นะคะหลังจากนั้นเจ้ายานอวกาศ Progress เนี่ยก็จะมีแบบเหมือนแบบแค่เชื้อเพลิงเล็กๆปุ้งไว้คอนโทรลทิศทางนะคะเพื่อที่จะไปเชื่อมกับสถานีอวกาศนานาชาติค่ะเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังก่อนเดี๋ยวเราจะได้ดูการปล่อยค่ะทุกคนมารอดูการปล่อยจรวดอยู่นะคะก็เป็นเหมือนการมาดูกับโลคอลเลยค่ะคนเต็มเลย have engine sequence start. Engines revving up to full throttle and liftoff.
liftoff of the 89th Progress resupply ship to the International Space Station. The vehicle has cleared the tower. Navigational antenna deploy as planned. Progress now in its preliminary orbit, beginning its 2-day journey to reach the International Space Station.